สวัสดีค่ะทุกคนครูโบค่ะครูโบเป็นคนความจำไม่ดีครูโบเป็นคนความจำสั้นอย่างน่าตกใจตอนเรียนน่ะครูโบก็รู้สึกว่าครูโบต้องอ่านหนังสือมากกว่าเพื่อนๆคนอื่นเช่นเพื่อนครูโบอ่านหนังสือแค่1 รอบก็จำได้แล้วครูโบต้องอ่านหนังสือ5 รอบถึงจะจำได้เท่ากับเพื่อนที่เขาอ่านแค่1 รอบอะค่ะครูโบขับรถแล้วก็หลงทางเป็นประจำไปบ้านพี่สาวหลายครั้งแล้วก็ยังจำทางไม่ค่อยได้แล้วยิ่งตอนกลับนะจะกลับบ้านต้องไปยูเทิร์นรถก็ยูเทิร์นผิดมันก็ไปโผล่ถนนเส้นอื่นแล้วก็ต้องหาทางยูเทิร์นใหม่แล้วก็ยูเทิร์นอยู่อย่างนั้นบางทีแบบ 2-3 เที่ยวกว่าจะกลับบ้านได้เป็นแบบนี้ประจำชื่อนักเรียนครูโบก็จำไม่ได้หรอกนะครูโบต้องขอโทษนักเรียนด้วยนะ ครูโบพูดถึงนักเรียนที่เลิกเรียนกับครูโบไปแล้วนะถ้าเลิกเรียนเกิน1 ปีครูโบจำชื่อไม่ได้แล้วนะหนังเวลาดูหนังครูโบก็จำไม่ได้นะว่าหนังที่ดูเรื่องราวมันเป็นยังไงจำได้แค่คร่าวๆมันจำได้แค่เรื่องนี้เคยดูแล้วสนุกมากมันจำได้ประมาณเนี้ยแต่จำรายละเอียดของเรื่องไม่ได้จำเนื้อเรื่องไม่ได้จำไม่ได้ว่าใครทำอะไรใครเป็นยังไงใครเป็นคนฆ่าใครถูกฆ่าแล้วก็บางครั้งก็จำตอนจบของหนังไม่ได้ด้วยมันก็เลยทำให้ครูโบดูใหม่ได้อีกรอบหนึ่งบางครั้งครูโบก็ดูใหม่อีกรอบหนึ่งนะบางเรื่องแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นรู้สึกแบบลุ้นไปกับตัวละครด้วยเหมือนแบบไม่เคยดูมาก่อนทั้งที่เคยดูแล้วครูโบไปร้านหนังสือแล้วก็เห็นหนังสือเล่มหนึ่งน่าสนใจเป็นหนังสือเกี่ยวกับการเงินเราจะซื้อกองทุนยังไงให้มีกำไรอุ๊ยน่าสนใจจังเลยเล่มเนี้ยซื้อเล่มนี้ไปอ่านดีกว่ากลับบ้านมาครูโบก็อ่านจนจบพออ่านจบก็เอาไปเก็บไว้ในชั้นหนังสือน่าจะอีกประมาณสัก 2-3 เดือนต่อมานะครูโบก็เข้าร้านหนังสืออีกแล้วครูโบก็เห็นหนังสือเล่มหนึ่งหนังสือเล่มเนี้ยน่าสนใจจังเลยเขาสอนเราเกี่ยวกับการเงินเขาสอนเราว่าเราจะซื้อกองทุนยังไงให้ได้กำไรโอเคเราจะซื้อหนังสือเล่มนี้ไปอ่านพอกลับถึงบ้านก็เอามาอ่านได้สักพักหนึ่งนี่ก็คือครึ่งเล่มนะครึ่งเล่มแล้วครูโบก็มันคุ้นเนอะทำไมมันเหมือนคุ้นก็อ่านต่อไปเรื่อยๆนะแล้วมันก็คุ้นมากขึ้นครูโบก็เลยเอะใจเหมือนเคยอ่านครูโบก็เลยไปที่ชั้นหนังสือแล้วก็ไปดูอ้าวเราเคยซื้อหนังสือเล่มนี้แล้วนี่หน้าปกเหมือนเดิมเป๊ะเขาไม่ได้เปลี่ยนหน้าปกด้วยนะหน้าปกเหมือนเดิมเป๊ะเลยเคยซื้อแล้วเคยอ่านแล้วสรุปครูโบก็มีหนังสือเล่มเนี้ยที่มันหน้าปกเหมือนเดิมเป๊ะที่มันหน้าปกเหมือนเดิมเป๊ะเนี่ย2 เล่มแล้วครูโบก็อ่านจบทั้ง2 เล่มด้วย มันน่า
ตกใจเนอะความจำสั้นมากเลยอะครูโบต้องไปหาหมอไหมเนี่ยวันนี้บายบายค่ะทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบายบายค่ะ